สวัสดีครับคุณกำลังฟัง The Rural Reflection เสียงสะท้อนของคนต่างจังหวัดในทุกมิติครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องรอบตัวครับกับผมดร.วัชรพงษ์ตันพรชัยครับเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์อะครับหรือภาษาทางการเราเรียกรถจักรยานยนต์เนาะแต่ภาษาชาวบ้านเวลาเราเสิร์ช Google มันจะใช้คำว่ามอเตอร์ไซค์ง่ายกว่าเวลาเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์ครับคุณถือเงินสดเข้าไปเนี่ยทำไมหลายร้านถึงไม่ขายไม่ยอมขายเงินสดผู้บริโภคเองก็คิดว่าแบบเฮ้ยคันหนึ่ง4-5 หมื่นอะทำไมมีเงินแต่ซื้อไม่ได้ครับนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้นะครับในฐานะที่ธุรกิจที่บ้านของผมเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์มานานจริงๆแล้วไม่ใช่ต่างจังหวัดอย่างเดียวนะครับต่างจังหวัดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การที่จะขายเงินสดมากกว่ากรุงเทพนะเอาในความเป็นจริงปัญหานี้ส่วนใหญ่เจอในกรุงเทพเยอะแต่ว่าในต่างจังหวัดก็มีครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันในมิติของการที่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ครับแล้วเขาไม่ขายเงินสดรวมถึงเรื่องของทุกเรื่องเลยแหละไม่ใช่เรื่องของทุกเรื่องนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะเอามาเป็นพาร์ทแรกแล้วกันจริงเรื่องนี้คุยได้ยาวเยอะแยะเลยนะครับมาทำความเข้าใจในตลาดมอเตอร์ไซค์กันก่อนและทำความเข้าใจความสำคัญก่อนนะครับหลายคนไม่เข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยสำคัญยังไงนะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับจริงๆเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยของผมนะเอาอีกแล้วงานวิจัยที่คุยเรื่องนี้มากเลยครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเป็นการขนส่งระดับจุลภาคในต่างจังหวัดนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นการขนส่งระดับจุลภาคเพราะว่าในต่างจังหวัดครับในต่างจังหวัดนะไม่มีในเรื่องของ infrastructure อะไรเลยนะครับเช่นอย่างแถวบ้านผมเนี่ยที่ผมเองอย่างนี้เป็นคนต่างจังหวัดนะครับในบ้านผมเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรถเมล์นะครับที่ไประหว่างอำเภอนะครับหรือที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะระหว่างตำบลอย่างเงี้ยครับระหว่างหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนะครับวิธีการเดียวเลยครับของคนต่างจังหวัดนะครับที่จะเดินทางได้นะก็คือการใช้มอเตอร์ไซค์จริงๆมันก็มีวิธีการหนึ่งก็คือพวกรถยนต์นะครับหรือรถรับจ้างแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมกว่าถามว่าทำไมครับเพราะว่าราคาของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันถูกกว่ารถยนต์นะครับเอาเป็นนั้นว่ารถยนต์1คันมันแพงกว่ามอเตอร์ไซค์10 เท่าอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าราคาก็เริ่มต้นแต่ว่า30,000-40,000เนาะในขณะที่ซื้อรถยนต์เนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมีอีโคคาร์นะครับมันก็ประมาณสัก400,000นะครับ300,000-400,000เนาะจะเห็นว่าเฮ้ยพอมันเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจับต้องได้ง่ายกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในการขนส่งเช่นเอาของไปขายตลาดนะครับก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์คุณจะคุ้นภาพแบบการที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาเหมือนกับรถที่เป็นรถเข็นนะครับพ่วงด้านหลังกันตกแล้วก็ขี่ไปสำหรับขนของไปไว้ที่ตลาดตรงนู้นตรงนี้นะครับแม่ค้าในการขายของการเดินทางไปบ้านเพื่อนครับอันนี้ประสบกับตัวเนาะตั้งแต่สมัยเรียนนะครับก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์การเดินทางไปโรงเรียนครับก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ปกครองจะไปงานศพนะครับอย่างเช่นเนาะไปงานแต่งหลายๆคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าก็เป็นการขนส่งที่ถูกแล้วง่ายสุดและถนนก็มีนะครับและถนนก็พอที่จะรองรับนะครับกับมอเตอร์ไซค์ซึ่งต่างจากกรุงเทพนะครับเพราะว่าอัตราประโยชน์ของมอเตอร์ไซค์ในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องการเดินทางล้วนๆนะครับแต่กรุงเทพเนี่ยผมมองว่าขนส่งละส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือใจรักจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมมากในต่างจังหวัดนะครับในปีที่ฮอตนะโควิดไม่มานะครับยอดจดทะเบียนรถจักรยานยนต์เนี่ยต่อปีนะครับหรือยอดสะสมเนี่ยมีมากกว่า2 ล้านนะคันนะครับถือว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตลาดมอเตอร์ไซค์เนี่ยเลยค่อนข้างมีความสำคัญมากเรื่องแบบนี้นะครับถ้าพูดกันในวงวิชาการถ้าใครไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดหรือใครไม่ได้ขี่จริงๆเนี่ยก็จะไม่ทราบเพราะผมถือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นตลาดเฉพาะและเป็นตลาดพิเศษมากนะครับนอกจากนั้นความน่าสนใจของมอเตอร์ไซค์มันเป็นอย่างนี้ครับอัตราถือครองหมายความว่าเรากำลังนั่งมองประชากรครับว่ามอเตอร์ไซค์ต่อจำนวนประชากรเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่แล้วพบว่าวันนี้ครับยังเป็น3:1หมายความว่าคน3 คนโดยเฉลี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์1 คันยังไม่เป็น1:1นะครับเพราะฉะนั้นตลาดมันเลยมีความน่าสนใจตรงที่มันโตได้อีกทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรากำลังทำความเข้าใจตลาดมอเตอร์ไซค์เพื่อจะทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ขายเงินสดคราวนี้เรามาดูเรื่องของระบบครับระบบนะครับของมอเตอร์ไซค์ในการขายมอเตอร์ไซค์มันเป็นยังไงมันแบ่งออกเป็น2 แบบนะครับระบบที่ยานยนต์นิยมใช้กันเลยเขาเรียกระบบผู้แทนจำหน่ายครับหรือระบบดีลเลอร์ก็คือเป็นคนปกตินี่แหละที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอยากนะครับจะขายสินค้ายี่ห้อนี้เขาก็ต้องไปขอนะครับ permission หรือ authorize นะครับในการที่จะได้สิทธิ์ในการขายนะครับจากผู้ที่เป็นเจ้าของตราสินค้านะครับมอเตอร์ไซค์หลายๆยี่ห้อเนี่ยที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยมาแล้วก็จะมานะครับทำหน้าที่เป็นตัวแทนดูแลนะครับซ่อมบำรุงนะครับ
ในส่วนที่เป็นแต่ละพื้นที่ของเขาเพราะแต่ละดีลเลอร์หรือแต่ละผู้จำหน่ายเขาดูแลพื้นที่กับอีกแบบหนึ่งครับเขาเรียกซับดีลเลอร์คือซับดีลเลอร์คือหมายความว่าแยกย่อยออกมาจากดีลเลอร์หมายความว่าผู้ประกอบการที่อยากจะขายครับก็ไปซื้อกับผู้แทนจำหน่ายมาแล้วมาตั้งหน้าร้านขายดังนั้นมันเลยเป็น2แบบนะครับสิ่งที่ตามมาคือมันเป็นแบบนี้ครับสิ่งที่ตามมาคือเวลาที่ผู้แทนจำหน่ายเยอะและอย่างที่บอกครับร้านค้าเยอะเพราะใครจะใครเปิดก็เปิดเนี่ยปัญหาคือการแข่งขันทางด้านราคาครับเขาเรียกภาษาการตลาดเขาเรียกว่า price war นะครับหรือที่เราพูดกันเยอะๆว่าแบบเป็นตลาดสีแดงนะครับหรือตลาดสีเลือดเนี่ย red ocean เนี่ยนะครับในทางการตลาดเนี่ยพอแข่งราคากันเยอะๆครับในภาวะที่ไม่ใช่โควิดและไม่ได้เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะกำไรนะครับมาจิ้นต่อการขายเนื่องจากมีร้านค้าเยอะมากคุณไป1-4 แยกเนี่ยลูกค้าเลือกช้อปปิ้งได้เลยอำนาจต่อรองสูงเพราะ1-4 แยกบางทีมี5ร้านมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำไปเดินเราเลยครับร้านนี้ออกร้านนี้เข้าร้านนี้ออกร้านนี้เข้าร้านนี้เพื่อต่อรองราคาเรามีวัฒนธรรมการต่อราคานะครับที่บางประเทศไม่มีนะครับพอต่อราคาแบบนี้สมมุติว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง40,000ครับเขาก็เลยแข่งเรื่องราคากันก็ตั้งราคาไว้ถูกครับเพราะนั้นราคาที่ถูกเนี่ยที่เขากำไรน้อยคือราคาเงินสดหรือบางทีนะครับขายไม่เอากำไรเลยเอาแต่ยอดมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง4-5 หมื่นเนี่ยในภาวะที่การแข่งขันสูงๆนะกำไร300คุณเชื่อไหมแต่ในฐานะผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจว่าอะไรผู้บริโภคเข้าใจว่ารถคันหนึ่ง4-5 หมื่นเนี่ยเขาจะต้องเป็นไงครับกำไรเยอะเพราะนั้นจะต้องต่อรองได้เยอะต่อรองได้ 3,000 5,000 10,000นึงในความเป็นจริงไม่ใช่เลยครับพอกำไรมันน้อยมากอะครับต้องมาเท้าความอีกว่าในธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์ครับวิธีการขายเนี่ยมี2แบบคือการขายเงินสดกับการขายเงินผ่อนที่เขากำไรจากธุรกิจเลยต้องรับความเสี่ยงนะคือการขายเงินผ่อนดังนั้นครับบางร้านเนี่ยในเมื่อทรัพยากรมันมีจำกัดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตัดความยุ่งยากในการที่จะต้องมานั่งรับการต่อรองกับลูกค้านะครับหรือป้องกันการขายขาดทุนเขาก็เลยตัดในเรื่องของการขายเงินสดออกไปเลยนะครับไม่สนใจเลยครับเข้ามาเลยบางร้านติดป้ายไว้เลยนะครับว่าร้านนี้ไม่ขายเงินสดถ้าคุณเข้าไปในภาวะที่มันพลิกๆมากแล้วคุณเจอเนาะเพราะอะไรครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องสภาวะโควิดและสงครามรัสเซียยูเครนเพราะมันมีผลนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าขายเงินสดเนี่ยมันไม่ได้กำไรครับนอกจากนั้นยังต้องมานั่งรองรับอารมณ์ลูกค้าแล้วต้องมานั่งต่อรองกับลูกค้าอีกแล้วอย่างที่ผมบอกว่าโครงสร้างของธุรกิจเนี้ยผมบอกเลย80%หรือ85%เผื่อบางที่ 90% คือซื้อเงินผ่อนนะครับแล้วกำไรเยอะกว่าเขาก็เลยเอาไปขายเงินผ่อนหมดเพราะฉะนั้นในการผู้บริโภคหลายคนก็จะหัวเสียมากว่าทำไมวันนี้เราเข้าไปร้านมอเตอร์ไซค์เงินเราก็มีกำเงินไป 5-6 หมื่นแต่คนไม่ซื้อแบบไม่ใช่คนขายไม่ยอมขายเนี่ยเหตุผลก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกและเท้าความมาทั้งหมดนะครับปัญหานี้อย่างที่บอกครับส่วนหนึ่งมันเกิดจากการแข่งขันทางด้านราคานะครับซึ่งเป็นผลมาจากจำนวนร้านขายและปริมาณรถจักรยานยนต์ที่อาจจะเรียกได้ว่ามันมีเยอะมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูนะครับว่าในมิติพวกนี้นะครับสิ่งที่ตามมานะครับคือเอาละเรารู้อยู่แล้วแหละว่าผู้บริโภคเนี่ยต้องมานั่งรับในเรื่องของความผิดหวังแล้วแบบเข้าไปแล้วทำไมถึงเขาไม่ขายเงินสดนะครับแต่นี่เรามาดูในเรื่องเงินผ่อนบ้างแต่เงินผ่อนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าคล้ายๆกับเรื่องก่อนที่ผมพูดไปเลยพอเป็นเงินผ่อนก็ต้องผ่านการพิจารณานะครับของเราสถาบันการเงินนะครับซึ่งในธุรกิจนี้เขาก็จะแบ่งอีกว่าโอเคอันนี้เสริมเป็นเกร็ดความรู้เนาะว่าวิธีการผ่อนเนี่ยนะครับเขาจะแยกเป็น1นะครับสมัยก่อนนะครับปัจจุบันนี้เหลือน้อยมากก็คือทางบริษัทที่เป็นเจ้าของร้านนะครับเป็นผู้ให้สินเชื่อเองเหล่านี้เป็นนอนแบงค์ครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าพอความเสี่ยงมันสูงมากเพราะการซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างที่บอกนะครับการซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยหมายความว่าเขาให้รถคุณออกไปก่อนโดยที่คุณอาจจะจ่ายแค่เงินดาวนะครับอันนี้ในสมัยก่อนนะปัจจุบันนี้มันฟรีดาวเลยเนาะคือไม่ต้องจ่ายอะไรเลยรับรถอย่างเดียวแล้วไปผ่อนเอาดังนั้นอัตราดอกเบี้ยมันเลยสูงนะครับหลายคนก็จะบ่นว่าทำไมซื้อรถยนต์ดอกเบี้ยมันเป็นต่อปีพอมาซื้อมอเตอร์ไซค์ทำไมดอกเบี้ยต่อเดือนมัน500 600 1,000ครับนี่แหละคือเหตุผลเพราะว่าความเสี่ยงก็สูงเลยครับในส่วนที่เป็นมิติของผู้ประกอบการเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันวันหลังแต่จะบอกว่าขั้นตอนเนี่ยถ้าคุณยืมรถไม่ได้หมายความว่าหนี้คุณศูนย์นะครับซึ่งรถมันก็สามารถวิ่งไปได้ทั่วและนอกจากนั้นนะครับยึดมาเนี่ยถ้าผ่อนแค่สมมุติ 2-3 งวดแล้วต้องไปยึดมานะครับเขาไม่ได้กำไรนะอันนี้จากประสบการณ์ของธุรกิจที่บ้านนะครับพอมาทำขายหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ได้หมายความว่ากำไรเนาะนะครับดังนั้นก็เลยเกิดอีกแบบนึงครับก็คือเหล่าสถาบันการเงินหรือพวกธนาคารเนี่ยกระโดดลงมาเล่นเพราะว่าธุรกิจนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสมัยก่อนแต่เริ่มเดิมทีเลยครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเช่าซื้อเนี่ยไม่มีเพดานเลยนะแต่
แต่ปัจจุบันนี้ครับถูกครอบเอาไว้ว่าจะต้องเท่าไหร่และตัวพรบล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นพรบนะครับไม่รู้ว่าผ่านหรือยังกำลังจะควบคุมนะครับมากขึ้นพอมันตึงมากเนี่ยต่อไปคุณจะซื้อหรือผ่อนของเหล่านี้ยากคือในแง่หนึ่งนะครับในแง่หนึ่งเนี่ยส่วนของผู้บริโภคจะดีใจว่าโอ้ตราดอกเบี้ยนะครับมันต่ำแล้วเราอยากได้แต่อย่างที่บอกครับเกณฑ์การพิจารณาของสถาบันการเงินที่เข้ามาเล่นนะครับเหล่านี้หรือแม้แต่ตัวดีลเลอร์เองก็จะต้องสูงขึ้นนะหมายความว่าคุณจะซื้อผ่อนยากขึ้นอันนี้ก็เป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยเรื่องนี้นะครับว่าส่วนใหญ่ภาครัฐเนี่ยเขาก็จะมองในแง่ของผู้บริโภคก่อนเพราะเป็นประชากรกลุ่มใหญ่แต่ไม่ได้มองในแง่ของผู้ประกอบการเนาะนะครับดังนั้นนะครับปัญหาการซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วเขาไม่ขายเงินสดเนี่ยก็เลยยังดำเนินต่อไปนะครับจนถึงปัจจุบันเพียงแต่ว่าณโมเมนต์นี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเพราะอะไรครับวันนี้มันมีผลนะครับในเรื่องของชิ้นส่วนบางอย่างทำให้เขาผลิตไม่ได้มันกลายเป็นว่าวันนี้มอเตอร์ไซค์ที่ผลิตออกมาได้เนี่ยมันมีปริมาณน้อยกว่าความต้องการของตลาดมันก็เลยทำให้ราคาสูงขึ้นณวันนี้การขายเงินสดณโมเมนต์นี้นะครับในช่วง2ปีนี้ที่ผมกำลังบันทึกเทปอยู่เนี่ยก็เลยทำให้เขาน่าจะเริ่มขายเงินผ่อนมากขึ้นเพราะว่าเราได้กำไรนะครับไม่ใช่เราแต่หมายความว่าเขาเนี่ยผู้ประกอบการเหล่านี้ได้กำไรมากขึ้นจากการขายเงินผ่อนนะครับในมิติในการแก้ปัญหาผมก็มองว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้อาจจะต้องไปมองนะครับว่าผู้ผลิตเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะแบบทำอะไรก็ได้แบบสมัยก่อนคือนึกอยากจะเปิดก็เปิดหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้มันกลายเป็นว่าอย่างที่บอกครับว่าคุณจะเห็นว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียธุรกิจเปิดเยอะครับใครค้าไม่มีการควบคุมแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือสงครามราคาแล้วผลกระทบที่กลับมาที่ตัวของผู้บริโภคเนี่ยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างก็อย่างที่บอกนี่ครับก็เขาไม่ขายเงินสดให้กับผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำความเข้าใจส่วนหนึ่งนะครับว่าทำไมตลาดกลุ่มนี้ถึงเป็นแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือตลาดมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกเลยป่าล้อมเมืองมากนะครับเพราะว่ายอดขายส่วนใหญ่นะครับคือยอดขายกรุงเทพเยอะมากนะครับแต่ว่ายอดขายส่วนใหญ่เนี่ยคือต่างจังหวัดทั้งประเทศทุกๆภาคและทุกๆภาคเองครับก็มีระบบนะครับที่ค่อนข้างจะมีความต่างกันบ้างนะครับแต่ไอ้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในทุกที่แล้วก็หลายๆคนอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมเหตุผลคืออะไรเราก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะครับโอเคครับก็เป็นอีกเสียงสะท้อนหนึ่งจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปหาเรื่องอื่นๆนะครับมาคุยต่อนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟัง The Rural Reflection สวัสดีครับคุณกำลังฟัง The Rural Reflection เสียงสะท้อนของคนต่างจังหวัดในทุกมิติครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องรอบตัวครับกับผมดร.วชรพงษ์ ตันพรชัยครับ